นั่นไงอิสราเอลร้องลั่นโดนบั้งไฟไฮเปอร์โซนิกเมื่อวันก่อนเกิดเรื่องฮือฮาสนั่นโลกเมื่อขีปนาวุธและโดรนอิหร่านสามารถเจาะทะลวงน่านฟ้าอิสราเอลส่งฝนเหล็กหาใหญ่ลงไปที่สนามบินทหาร2แห่งภาคใต้และศูนย์ข่าวกรองภาคเหนือได้สำเร็จภาพที่ถ่ายทอดไปทั่วโลกเกิดการระเบิดขนาดใหญ่หลายครั้งแต่เนื่องจากเป็นเขตทหารภาพภายในจึงไม่มีสื่อมวลชนเข้าถึงได้แต่มีภาพจากกองทัพอิสราเอลเผยแพร่บางมุมแสดงให้เห็นหลุมขนาดใหญ่บนรันเวย์และเครื่องจักรกำลังเร่งซ่อมแซมแม้ไม่ยอมเผยภาพโดยรอบแต่ภาพจากดาวเทียมมุมสูงพบกลุ่มอาคารเสียหายเพราะอยู่ใกล้หลุมระเบิดดังกล่าวที่อึ้งคือฐานทัพอากาศโนวาติมและฐานทัพอากาศรามอนทางใต้ของดินแดนยึดครองอิสราเอลและหน่วยข่าวกรองในภูเขาเฮอร์มอนที่ราบสูงโกลานถูกทำลายทั้งที่มีระบบป้องกันภัยทางอากาศเทพเกรดทหารอย่างน้อย5ระบบคืออเมริกันแพทริออตแพ็ก3ตัวท็อป SMPT ฝรั่งเศสยุโรปแอโร3อิสราเอลไอรอนโดมไอริส TSLM เยอรมนีแต่ผลการสกัดกั้นที่อ้างว่าได้ 99% นั้นขัดแย้งภาพหลักฐานหลายมุมเพราะมีขีปนาวุธตกลงใส่ฐานทัพแบบรัวๆจำนวนมากแต่ที่สกัดบนท้องฟ้าได้แค่จรวดดาวรายย่อยอารักขาหัวรบหลักโมเช แฟตทันผู้อำนวยการหน่วยงานป้องกันภัยทางอากาศกระทรวงกลาโหมอิสราเอลอ้างว่าอิหร่านใช้ขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกความเร็วเหนือเสียง7ลูกโจมตีฐานทัพทหารทั้งหมดประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมายโดยกำลังศึกษาซากขีปนาวุธดังกล่าวคาดว่าเป็นรุ่นไคบ้าซีคานความเร็ว5มัคที่แตกต่างจากขีปนาวุธไฮเปอร์โซนิกของรัสเซียและจีนการแล้นคณะรัฐมนตรีสงครามอิสราเอลยอมรับว่าขณะนี้อยู่ในขั้นตอนของการทำความเข้าใจและทำวิศวกรรมย้อนกลับผลิตระบบแก้เพื่อสกัดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงของอิหร่านขณะนี้อเมริกานาโตและอิสราเอลยังไม่มีระบบใดหยุดอาวุธไฮเปอร์โซนิกไคบาซีคานได้พันเอกแดนนี่โกลกองทัพสหรัฐประเมินว่าจำเป็นต้องมีขีปนาวุธประเภทอื่นดีๆตัวเปลี่ยนเกมเพื่อเผชิญหน้ากับขีปนาวุธของอิหร่านเพราะที่มีขณะนี้เกมโอเวอร์ไปแล้วซากขีปนาวุธอิหร่านจึงไม่ได้ถูกสกัดตกแต่ลงกระแทกกับเป้าหมายอย่างแม่นยำนอกจากนี้อิหร่านยังใช้ขีปนาวุธร่อนธรรมดาเชื้อเพลิงเหลวและเชื้อเพลิงแข็งรุ่นอิมาดร่วมโจมตีทางใต้และรุ่นดิสฟูลหรืออาจเป็นชาฮับ3โจมตีทางเหนือด้วยสอดคล้องกับพลตรีโมฮัมเหม็ด บาเกรรีเสนาธิการกองทัพอิหร่านระบุว่าปฏิบัติการโจมตีบรรลุเป้าหมายต่อฐานทัพอากาศอิสราเอลและสำนักงานใหญ่ข่าวกรองบนภูเขาเฮอร์มอนที่ราบสูงโกลานที่เกี่ยวข้องกับการโจมตีสถานกงสุลอิหร่านในซีเรียสภาความมั่นคงแห่งชาติสูงสุดของอิหร่านอนุมัติเพิ่มระดับการโจมตีอิสราเอลเป็น10เท่าด้วยขีปนาวุธมากกว่า 1,000 ลูกและเพิ่มขึ้นอีกหากอิสราเอลขยายสถานการณ์สงครามรัฐบาลอิหร่านและกองทัพระบุว่าความอดทนสิ้นสุดลงแล้วกลยุทธ์ใหม่คือต่อจากนี้ไปหากอิสราเอลโจมตีผลประโยชน์ทรัพย์สินบุคคลและพลเมืองจุดใดก็ตามจะถูกตอบโต้ทันทีเช่นกันมีการติดต่อระหว่างอิสราเอลและอิหร่านผ่านสถานทูตสวิตเซอร์แลนด์โดยมีสหรัฐเป็นสื่อกลางให้การโจมตีระหว่างสองฝ่ายยุติลงเนื่องจากสหรัฐและยุโรปไม่สามารถป้องกันอาวุธอิหร่านได้อีกแล้ววิเคราะห์ว่าอิสราเอลเป็นโครงการนอมินีของชาติตะวันตกในภูมิภาคตะวันออกกลางโดยสหรัฐและยุโรปมีฐานทัพ2แห่งภาคใต้อิสราเอลเพื่อใช้น่านฟ้าคุกคามชาติอาหรับมานานมี2หน่วยงานรหัสเลขคือ494และ335ภายใต้การบริหารของกองบัญชาการกลางสหรัฐแต่ไม่เคยเผชิญการโจมตีโดยตรงมาก่อนนักบินอเมริกันใช้เครื่องบินรบโจมตีเขตกาซามาตั้งแต่ตุลาคม 2567มีข้อตกลงคือหากใช้ทหารกองกำลังนาโต้ภาคพื้นดินแต่งชุดทหารอิสราเอลแย่งชิงดินแดนเขตกาซาไม่ได้แหล่งก๊าซในทะเลก็จะแห้วไปด้วยสหรัฐจึงร่วมทำสงครามทางอากาศทิ้งระเบิดใส่เด็กผู้หญิงคนป่วยในคืนที่อิหร่านโจมตีอาวุธใส่ฐานทัพอากาศจึงไม่มีเครื่องบินรบอเมริกันทิ้งระเบิดในกาซายามนี้สหรัฐในฉากหน้าอิสราเอลจึงยังไม่พร้อมโจมตีอิหร่านเพราะลมมันเย็นแน่นอนดูจบแล้วโปรดให้กำลังใจทำเรื่องใหม่โดยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไว้พร้อมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดบทวิเคราะห์ตอนต่อไป